เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่าเวลาที่เราเทรน AI ให้มันเก่งในด้านต่างๆเช่นเขียนโค้ดเก่งหรือว่าทำโพสต์ลงโซเชียลมีเดียให้ engagement ช่ำๆการเทรนเหล่านี้ต้องอาศัยข้อมูลว่าสมมติเราจะเล่นท็อปิกนี้เราจะโพสต์หน้าตาประมาณนี้เราจะโอเคไหมโพสต์นี้โอเคโพสต์นี้ไม่โอเคคือความยากมันอยู่ที่ว่าไอ้คำว่าโอเคเนี้ยเราต้องมาทำให้มันเป็นตัวเลขให้ได้เพื่อให้ AI นะครับมันไปเทรนต่อได้ด้วยแต่คำถามที่สำคัญคือว่าเราจะ converge ไอ้คำว่าโอเคไม่โอเคเนี้ยได้ยังไงกันล่ะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์ติชมกันมาได้เลยผมจะได้เอาไปพัฒนาคอนเทนต์ให้ดีขึ้นส่วนในระหว่างนี้ฝากช่องปากกระพงซ่าด้วยนะครับสวัสดีครับคลิปนี้เราก็จะอยู่กับเปเปอร์จากทางทีม Scale AI นะครับชื่อว่า Rubix as Reward มันจะเป็นเปเปอร์ที่เข้ามาตอบคำถามโลกแตกที่ว่าเราจะเทรน AI ให้เก่งขึ้นได้ยังไงในเมื่อคำถามบนโลกความเป็นจริงเนี่ยครับมันไม่มีอะไรที่มันถูกต้องเป๊ะๆ 100% ให้เราเช็คคือต้องบอกกันนะครับว่าสมัยนี้ AI มันเก่งมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นเก่งเลขเก่งโค้ดแบบเวอร์วังอลังการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลอดโค้ดหรือว่าโคเด็กซ์ที่เราแทบจะไม่ต้องเขียนโค้ดเองละคือที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยที่มันทำให้มันเก่งได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าเวลาที่มันเทรนนะครับมันมีเฉลยที่ตายตัวความหมายคือว่าถ้าเกิดไอการเขียนโค้ดข้อนี้มันถูกก็คือมันรันผ่านมันถูกอะไรพวกเนี้ยหรือว่าคิดเลขถูกหรือผิดมันบอกได้ทันทีว่าเนี้ยคือถูกหรือผิดซึ่งเขาเรียกแบบเนี้ยว่า reinforcement with verifiable reward ครับแต่ชีวิตจริงเนี่ยครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นสมมติว่าเราให้ AI นะครับมาแนะนำการรักษาทางการแพทย์งี้แบบ medical AI เลยมันไม่มีคำตอบไหนที่ถูกเป๊ะ 100% เนี่ยฮะมันไม่มีเฉลยสำเร็จรูปให้ท่องหรือเวลาเราถามเรื่องสุขภาพเนี่ยครับ AI มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เข้าใจความละเอียดอ่อนตรงนี้เลยแล้วเราจะเอาอะไรไปวัดผลว่าโมเดลเนี้ยมันตอบคำถามได้ดีขึ้นหรือยังทาง Scale AI เนี่ยครับเขาเลยปิ๊งไอเดียมาว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเฉลยเราก็ใช้เกณฑ์การให้คะแนนหรือว่ารูบริกมาทำหน้าที่แทนสินึกภาพเวลาเหมือนครูตรวจเรียงความเลยฮะคือว่าครูก็ไม่ได้มานั่งติ๊กถูกหรือผิดแบบข้อสอบกากบาทเนอะแต่ครูเขาจะดูเป็นหัวข้อว่าเนื้อหาครบไหมภาษาดีหรือเปล่าแล้วเนื้อหาเนี่ยมันร้อยเรียงกันเป็นเรื่องราวที่มันซัพพอร์ตอะไรกันหรือเปล่าทีเนี้ยครับจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทางการตรวจแบบนี้แหละเขามาดูว่าถ้าเกิดเราจะทำให้ AI เนี่ยมันควรจะทำยังไงดีเขาเลยบอกว่าเขาจะแปลงไอ้ตัวเจ้ารูบริกต่างๆเนี่ยครับให้กลายเป็น reward signal เพื่อเอาไปเทรนโมเดลต่อกับผ่าน GRPO หรือว่าวิธีการต่างๆใน post training ที่เราทำกันใน reinforcement learning ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งในการเทรนโมเดลให้มันฉลาดขึ้นละกันแล้วจากไอเดียนี้ครับเขาได้ลองไปเทสดูครับว่าถ้าเกิดเรามาลองเทรนด้วยการใช้ Rubik as a reward นะครับมันจะเพอร์ฟอร์มได้ดีขึ้นขนาดไหนครับก็พบว่าถ้าเกิดเทียบกับ benchmark หรือ baseline ต่างๆนี่ครับมีคะแนนที่สูงขึ้นมาถึง 31% เมื่อเทียบกับการทำรูปแบบเดิมที่ให้ AI มานั่งสุ่มคะแนนแบบ 1-10 แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าไอคอนเซปต์ของ Rubik as a reward นะครับมันไม่ได้ apply เฉพาะแค่โดเมนใดโดเมนหนึ่งเท่านั้นอย่างเช่น medical AI อะไรพวกนี้ครับมันสามารถใช้ในข้อสอบวิทยาศาสตร์หรือว่าข้อสอบอื่นๆได้แล้วมันก็มี performance ที่ดีขึ้นเหมือนกันบวก 7% บ้างบวกอะไรพวกนี้ครับแล้วเกิดแอปเข้าไปดูข้อมูลในเปเปอร์มาเพิ่มเนี่ยครับตัวของ Rubik as a reward ตัวนี้ครับมันช่วยให้ judge โมเดลที่เราส่วนใหญ่จะใช้ AI อีกตัวหนึ่งมาเป็นคนตัดสินให้นะครับถ้าเกิดไอ้คนตัดสินนั้นอ่ะมันเป็นโมเดลเล็กๆนะครับมันก็ช่วยเพิ่มทักษะความสามารถในการประเมินได้ดีขึ้นด้วยว่ามันจะให้คะแนนที่แม่นยำขึ้นตรงใจมนุษย์มากขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือน improvement อีกอย่างหนึ่งแล้วกันว่าเราสามารถพัฒนา LLM as a judge paradigm โดยใช้โมเดลที่มีขนาดเล็กลงได้ด้วยแต่เดี๋ยวก่อนครับเปเปอร์นี้เขาก็ไม่ได้อวยอย่างเดียวนะคือเขามีการให้ข้อสังเกตไว้อย่างชัดเจนเลยว่าการจะสร้างรูบริกที่ดีได้เนี่ยครับมันต้องมี reference answer หรือก็คือว่าต้องมีมนุษย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับมาคอยไกด์ให้มันด้วยไม่ใช่เราบอกแบบ free flow เลยแบบ generate มาเลยแล้วก็ทำอะไรของมันไปดุกดิกคือถ้าเกิดเราขี้เกียจแบบนั้นน่ะเราปล่อยให้ AI มันทำอะไรทุกอย่างมาเลยแบบไม่มีไกด์ไลน์อะไรเลยนะคะแนนมันก็จะ drop ลงมาครับเพราะฉะนั้นนะฮะยังไงก็คือเรายังไม่สามารถทิ้งความเชี่ยวชาญของมนุษย์ไปได้ครับสรุปแบบสั้นๆเลยนะเราสามารถสร้างเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจนได้แล้วก็สามารถทำให้การเทรน AI นะมันเก่งขึ้นได้แม้ว่าทักษะนั้นนะครับมันจะไม่มีการระบุว่าคำตอบนี้มันถูกหรือผิดอย่างชัดเจนซึ่งเนี่ยครับคือก้าวที่สำคัญเลยที่จะทำให้โมเดลทางภาษานี่ครับมันรับมือได้กับการใช้งานในชีวิตจริงได้มากขึ้นเพราะว่ามันไม่มีเฉลยตายตัวแล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ดีเทลอะไรเพิ่มเติมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเบื้องลึกเบื้องหลังไงบ้างเข้าไปดูได้ในเปเปอร์ที่อยู่ใน description ได้เลยครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ Rubik as a reward ไว้เจอกันใหม่เปเปอร์หน้าครับสวัสดีครับ